3ตอนที่1นะครับวันนี้เรามาทำแลบ CNC 2นะครับผมโดยมีสมาชิกดังนี้ครับผมแปลนธีรทัศน์พอชครับผมปรัชญาขันทองครับผมปณิหารเชยแก้วครับผมนิติกรคำปาคูลครับผมพงศธรอินทร์พงศ์ครับครับผมก็จะพูดถึงเครื่อง CNC นะครับหรือ Computer Numerical Control นะครับก็คือเครื่องจักรกลอัตโนมัตินะครับที่ทำงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์ครับคือเครื่อง CNC นะครับก็จะใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้ทำงานตามแบบโปรแกรมที่เราใส่ไปนะครับโดยเครื่อง CNC วันนี้ที่เราจะใช้นะครับก็คือ CNC Milling ครับก็คือเครื่องกัดผิววัสดุเพื่อให้ชิ้นงานมีความเรียบตามที่เราต้องการครับครับสำหรับโปรแกรม CNC เครื่อง CNC นะครับคือเราจะใช้คำสั่งในการควบคุมเครื่องโดยใช้ G code จาก M code นะครับ G code จะคือเป็นตัวควบคุมการเคลื่อนที่ของหัวกัดนะครับโดยมันจะมีรหัสนะครับเช่นรหัส G00 ก็คือการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยความเร็วนะครับ G01 ก็จะเป็นการเคลื่อนที่เส้นตรงแล้วเราก็จะป้อนอัตราการเคลื่อนที่นะครับก็คือถ้าเรายิ่งป้อนข้ามมากหัวก็จะเคลื่อนที่เร็วนะครับแล้วก็ G02 ก็เป็นเส้นโค้งนะครับทิศทางเข็มนาฬิกา G03 เป็นเส้นโค้งทิศบนเข็มนาฬิกาครับสำหรับ M code ก็จะเป็นคำสั่งในการควบคุมการทำงานของหัวกัดนะครับ M03 ก็คือเปิดหัวกัดนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาหรือ M05 ก็จะเป็นการหยุดหัวกัดนะครับครับสำหรับตัวอย่างการเขียนใช้โปรแกรม G code และ M code ก็จะมีในการแสดงด้านหลังนะครับจะมีในที่ตามถัดไปนะครับครับสำหรับข้อดีและข้อเสียของเครื่องจักรกล CNC นะครับข้อดีคือมีความเที่ยงตรงในการปฏิบัติการนะครับเนื่องจากชิ้นงานในแต่ละชิ้นนะครับต้องการขนาดที่แน่นอนนะครับแล้วชิ้นงานทุกชิ้นนะครับมีคุณภาพที่เหมือนกันนะครับทุกชิ้นงานครับเนื่องจากถูกสร้างมาจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับแล้วก็มีความรวดเร็วในการผลิตที่สูงมากๆนะครับสามารถเหมาะสมใช้ในการสายงานที่ผลิตแบบจำนวนครั้งละมากๆนะครับส่วนข้อเสียของเครื่องจักรกล CNC นะครับก็คือมีราคาที่แพงมากนะครับต้องสั่งนำเข้าจากต่างประเทศนะครับไม่มีผลิตในประเทศไทยนะครับแล้วก็อุปกรณ์หรือออปชั่นเสริมโปรแกรมเสริมนะครับมีราคาที่สูงมากเช่นกันนะครับเนื่องจากต้องใช้โปรแกรมของเจ้าของเครื่อง CNC เท่านั้นนะครับจะมีด้วยกันอยู่2ระบบนะครับก็คือ1ระบบจับยึดของชิ้นงานนะครับชิ้นงานที่เราต้องการเราก็จะทำที่บล็อกใส่ชิ้นงานให้เพื่อจับให้ชิ้นงานให้มั่นคงในระหว่างที่เราทำการจับนะครับ2คือระบบจับของเครื่องมือนะครับโดยตัวนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับของดอกสว่านนะครับเราจะใช้วิธีการจับแบบเดียวกันกับดอกสว่านเลยครับและในสุดท้ายนะครับจะเป็นระบบตรวจวัดซึ่งในตัวเครื่องตัวนี้ครับเราจะใช้รายละเอียดสเกลนะครับหรืออุปกรณ์วัดเส้นตรงครับซึ่งมีความละเอียดสูงสุดถึง 0.001 มิลลิเมตรครับและนอกจากนี้ตัวเครื่อง CNC ตัวนี้ก็ยังใช้ระบบควบคุมด้วย G code และ M code นะครับขั้นตอนของ CNC นะครับเราจะต้องใช้อย่างน้อย2คนคือ1คนที่คุมเข้าคอมพิวเตอร์ซึ่งต้องคอยควบคุมการทำงานของเครื่อง CNC ระบบในแทนที่เราเห็นก็คือปุ่มเซฟตี้เพื่อกดปุ่มจะทำให้ระบบทั้งหมดสื่อสารนะครับ2คือคนที่คอยคุมพื้นที่บริเวณณจุดทำงานนะครับจะมีหน้าที่คอยใช้เครื่องยิงลมนะครับเป่าเศษของอะคริลิกของชิ้นงานที่เราตัดออกมานะครับเพื่อไม่ให้เศษของชิ้นงานที่เราตัดออกมานั้นขัดกับตัวหัวกัดนะครับไปทีละครึ่งเลย
ล่นมาไม่เคยใช้กดแล้วนะ อาจารย์ที่อยู่กลางนะ โอเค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 เสียงมัน อ๋ออย่างลงซื้อไปได้มาแล้วแต่วันนี้ ผมจะมาพูดถึงขั้นตอนการทำงานของเครื่อง CNC นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องหารูปหรือหาอะไรก็ได้หาพวกโลโก้ที่เราต้องการจะวาดนะครับ แล้วเราก็มาร่างแบบในตารางนี้พอสังเขปนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูพิกัดว่าเราจะทำอะไรว่าพิกัดมันมีอะไรบ้างนะครับ พิกัด x กับพิกัด y นะครับว่ามีอะไรบ้างตรงไหนบ้าง แล้วเราก็เอามาเขียนโค้ดสู่โปรแกรม Timpo นะครับผมโปรแกรม Timpo อันนี้ครับโดยที่ว่าเราจะได้เครื่องกันก่อนครับพอเปิดเครื่องแล้วเราอัพโค้ดเข้าสู่โปรแกรม Mat 3 CNC นะครับเราอัพโค้ดที่เราเขียนเมื่อกี้นะครับจากของ Timpo เข้าสู่ CNC 3แล้วเรามาเซตค่านี้ค่าหัว CNC นะครับโดยลูกศรขึ้นลูกศรลงจะเป็นค่าของแกน y ลูกศรซ้ายขวาจะเป็นค่าของแกน x แล้วเพจ up เพจ down นะเป็นค่าของแกน z นะครับโดยที่เราจะมาตั้งให้หัวดอกสว่านนะครับอยู่ในตำแหน่งที่จุดกึ่งกลางของแผ่นกระดาษของเราให้เป็นจุดเริ่มต้นจุดนี้นะครับขั้นแรกเราก็ต้องมุกหัวมาก่อนนะครับเราก็จะเอาหัวสว่านให้เข้ามาใกล้ที่สุดนะครับแล้วทำการให้หัวมันไปอยู่ที่ใกล้ๆจุดที่เรามาร์กไว้นะครับแล้วเราจะหาเศษกระดาษมาแผ่นหนึ่งนะครับ
เราจะหาเศษกระดาษมาเพื่อกระดาษมันเป็นอะไรที่บางมากๆเราจะให้หัวมันชิดติดแผ่นที่สุดนะครับผมแล้วเราจะเลื่อนกระดาษเลื่อนหัวลงจนติดกระดาษแต่ยังไม่เจาะจนติดกระดาษแต่ยังไม่เจาะพอกระดาษขยับไม่ได้แล้วเราถึงมาทำการกดเซตซีโร่ที่เครื่องนะครับแล้วจากนั้นเราก็เริ่มทำการให้ CNC ได้ครับผมนี้เราได้รับโจทย์ตามรูปแบบนี้นะครับผมโจทย์ที่เราจะทำวันนี้นะครับ